สวัสดีครับวิชาการสร้าง Virtual Reality หรือ VR บทการสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับวัตถุและสิ่งแวดล้อมเสมือนจริงการสร้างปฏิสัมพันธ์เชื่อมโยงสิ่งต่างๆที่อยู่ใน VR นะครับเราจะใช้เรื่องของการประสานประสาทสัมผัสเข้ากับตัว device โดยปกติแล้วในส่วนของการใช้งาน VR จริงๆเนี่ยเราใช้ตัวกล้อง Goggle หรือว่า Mobile Device ที่อยู่ในกล้อง Goggle เนี่ยหรือว่าตัว Goggle ที่ติดอยู่กับ PC นะครับเราใช้เพียงแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับจริงๆแล้วเราใช้ใน pointer นะครับในการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆที่อยู่ภายใน VR แต่ว่าเมื่อเทคโนโลยีนะครับมันมีการปรับทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ความรวดเร็วต่างๆไม่มากขึ้นด้วยทำให้การใช้งาน VR เนี่ยเรามีความหลากหลายแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือมีเข้ามามากขึ้นอย่างเช่นในภาพที่1ด้านซ้ายมือนะครับจะเห็นว่าผู้ใช้งาน VR ตรงนี้นะครับมีเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่เขาใช้ถืออยู่ใน2มือเป็นลักษณะของเป็นจอยสติ๊กเป็นลักษณะของกระทาซึ่งมีสายเชื่อมโยงแล้วก็มีการใช้งานเรื่องของการดีเทคเรื่องของการเคลื่อนไหวของเท้านะครับการเคลื่อนไหวของลำตัวนะครับจะเห็นด้วยว่ามีเข็มขัดที่รัดตัวไว้นะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่ด้านบนนะครับทำให้เราสามารถที่จะรับรู้นะครับถึงลักษณะของการหน่วงนะครับลักษณะของการเลื่อนทิศทางลักษณะของการวิ่งการเดินนะครับทุกอย่างสามารถเคลื่อนไหวได้บริเวณนี้ซึ่งการใช้งานนะครับก็จะส่งสัญญาณไปบอกกับตัว device นะครับว่าขณะนี้นะครับ user ได้ทำสิ่งใดอยู่ซึ่งเป็นการที่ใช้ได้อย่างสะดวกนะครับก็แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆที่มีเพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าหากว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถ้าหากว่าเราโฟกัสไปที่การใช้งานบน VR ธรรมดานะครับเราก็ใช้แค่ตัว Mobile Device อยู่ในกล้อง Goggle ก็เพียงพอแล้วนะครับในภาพที่2นะครับก็คือด้านภาพทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะ adapt ในเรื่องของการใช้ตัวคอนโทรลเลอร์นะครับก็คือเป็นจอยสติ๊กแต่ว่านำไป adapt เข้ากับตัวพวงมาลัยนะครับก็ทำให้ผู้ที่ใช้งานนะครับมีความรู้สึกเหมือนกับว่าขับรถอยู่นะครับจะเห็นได้ว่ามีภาพที่เป็นภาพจอเดียวนะครับ one screen mono screen อยู่ด้านหลังเพื่อที่จะทำให้คนภายนอกเห็นว่าเขาได้กำลังมองภาพใดอยู่นะครับสิ่งที่เขาเห็นก็คือเขาจะเห็นพวงมาลัยของตัวเองด้วยนะครับก็คือการหักซ้ายหักขวาของพวงมาลัยก็จะทำให้รู้สึกถึงว่าได้ขับรถอยู่จริงๆนะครับกับภาพการเคลื่อนไหวนะครับการคอนโทรลสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของฉากรอบๆตัวแล้วก็การเคลื่อนที่ของตัวผู้ใช้เองนะครับในการปฏิสัมพันธ์กับวัตถุนะครับในเรื่องของการตอบสนองต่อผู้ใช้งานนะครับเนื่องจากว่าตัว VR เองนะครับก็หลักการของเขาก็คือเรื่องของการย้ายที่ของผู้ที่เล่นอยู่นะครับหรือว่า user เนี่ยนะครับย้ายไปอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้คนที่นะครับนั่งอยู่กลางที่คนมีอยู่จำนวนมากๆนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราใส่ VR เข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการย้ายสถานที่ผู้คนผู้นั้นก็จะรู้สึกว่าตัวเองได้อยู่อีกที่หนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งในภาพนี้ก็จะเห็นว่ามันจะทำให้เขารู้สึกถึงว่าเขาอยู่ที่หนึ่งซึ่งมีความมืดนะครับแล้วก็มีสิ่งที่น่ากลัวหลอกหลอนเขาอยู่นะครับก็เขาก็จะทำให้รู้สึกอินนะครับตกใจขึ้นมาได้นะครับก็คือเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องของการตอบสนองของผู้ใช้งานด้วยนะครับเพราะว่าการที่ผู้ใช้งานบางคนนะครับก็จะมีลักษณะของโรคประจำตัวนะครับสิ่งต่างๆต้องwarning เตือนไว้นะครับว่าการใช้งานตัว VR นะครับเป็นลักษณะที่ทำให้ตื่นเต้นตกใจก็ต้องมีเรื่องของ
การเตรียมใจไว้ด้วยนะครับว่าถ้าหากว่ามีโรคหัวใจหรือว่ามีการตกใจได้ง่ายหรือว่าลักษณะของการตื่นเต้นมากเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องมีการควบคุมไว้ด้วยนะครับก็โดยปกติส่วนใหญ่แล้วถ้าหากว่าอะไรก็ตามที่มีการตกใจมากๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะให้นั่งนะครับเพราะว่าบางครั้งถ้าหากว่าคนที่ใช้ยืนนะครับก็จะมีลักษณะของการวิ่งหนีหรือกระโดดหนีหรือว่าล้มนะครับหรือล้มตัวลงอะไรทำนองนี้นะครับก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับในส่วนของการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนะครับการปฏิสัมพันธ์ต่อสิ่งแวดล้อมนั้นนะครับก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับในส่วนของการที่บางครั้งนะครับมุมมองต่างๆที่เราใช้งานอยู่นะครับบางทีเนี่ยนะครับมันทำให้เรารู้สึกนะครับว่าเราอินกับมันจริงๆจากนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องของอุบัติเหตุได้นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นการตกจากที่สูงนะครับตัวอย่างที่ให้ดูในตอนนี้นะครับก็คือลักษณะของการปีนเขานะครับผู้เล่นนะครับก็ได้ยืนอยู่บนเพลทซึ่งเขาก็ได้ใช้ตัวจอยสติ๊กนะครับก็ปีนเขาขึ้นไปนะครับแต่พอเมื่อเขาพลาดนะครับพอพลาดปุ๊บเขาก็รู้สึกถึงว่าเขาวูบลงนะครับก็คือเหมือนกับว่าตัวเองกำลังตกจากที่สูงนะครับจากในตัว VR เองนะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยรู้สึกเกร็งนะครับเกร็งแล้วก็สูญเสียการทรงตัวนะครับแล้วเขาก็ล้มลงฟาดกระแทกกับพื้นนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมซึ่งต้องระมัดระวังด้วยนะครับในส่วนของผลกระทบต่อผู้ใช้งานนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราดูภาพยนตร์หรือว่าเราดูทีวีนะครับความเร็วในการเปลี่ยนภาพนะครับภาพมันก็จะเป็นเฟรมใช่ไหมครับก็คือเฟรม per sec นะครับโดยปกติในยุคแรกๆเลยก็อยู่ที่ประมาณ20 กว่าเฟรมนะครับในปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ35 เฟรมนะครับประมาณนี้เราก็ดูว่ามันสมูทแล้วนะครับโดยปกติแล้วสายตามนุษย์เราก็จะเห็นว่าโอเคละมันในหน้าจอมันสมูทแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าการใช้งาน VR ครับมีความแตกต่างจากการใช้งานหน้าจอทั่วๆไปนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันอยู่ติดกับสายตานะครับจากการวิจัยพบว่านะครับตัวเฟรมเรทนะครับหรือว่าตัวความถี่นะครับความไวของภาพที่เปลี่ยนไปบนหน้าจอนะครับก็ต้องมีค่าประมาณนะครับ90 เฟรมเรท per sec ขึ้นไปนะครับก็คือจะต้องมี90ภาพต่อวินาทีขึ้นไปถึงจะรู้สึกสบายตานะครับถ้าหากว่าต่ำกว่านี้นะครับก็จะรู้สึกปวดศีรษะนะครับขึ้นไส้อาเจียนแล้วก็จะมีอาการที่เรียกว่าเป็นVR lag นะครับก็คือมันก็จะมีอาการปวดศีรษะนะครับขึ้นไส้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วผู้พัฒนาVR content นะครับก็ต้องดูเรื่องของการใช้งานความเร็วนะครับของเฟรมด้วยนะครับซึ่งความเร็วของเฟรมนั้นก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคอนเทนต์ของ VR อย่างเดียวซึ่งจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวdevice นะครับของตัวผู้ใช้งานด้วยถ้าหากว่า device เนี่ยไม่สามารถที่จะแสดงภาพได้ถึง90 เฟรมเรท per sec นะครับก็คือมันก็จะทำให้เกิดปัญหาอย่างนี้ได้ต่อให้คอนเทนต์เองจะมีการพัฒนาขึ้นมาให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วก็ตามนะครับในการสร้างปฏิสัมพันธ์กับวัตถุนะครับก็คือในเรื่องของระยะนะครับมุมมองของวัตถุที่จะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับอย่างเช่นในภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพนำสายตานะครับอันนี้จะเป็นภาพบนเครื่องบินนะครับก็คือจะมีลักษณะของเส้นนำสายตาวิ่งไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะเห็นได้ว่าโอเคระยะใกล้กลางไกลนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไร
นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับโดยปกติแล้วก็จะการใช้งาน VR ทั่วไปนะครับก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุที่อยู่ใกล้หรือไม่ก็กลางเท่านั้นนะครับวัตถุเสมือนที่อยู่ระยะไกลก็จะไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์ด้วยได้เพราะเนื่องจากว่ามันจะมีขนาดเล็กมากนะครับการตั้งค่าปฏิสัมพันธ์กับวัตถุนะครับลักษณะของตัวปฏิสัมพันธ์ต่างๆเช่นมีการเรืองแสงมีการสั่นนะครับมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นโลโพลีกอนที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปนะครับตัวโลโพลีกอนเหล่านี้นะครับก็จะมีการยกได้นะครับยกได้เคลื่อนที่ได้นะครับแต่ว่าพวกนี้จะไม่มีการขยับแต่อย่างใดนะครับลักษณะของปฏิสัมพันธ์คือเมื่อเราทำการเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะมีการสั่นหรือว่ามีการเรืองแสงขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าขณะนี้นะครับตัววัตถุหรืออ็อบเจกต์เหล่านั้นได้ถูกเลือกแล้วหรือว่ามีการ activate ในเรื่องของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็รอคำสั่งถัดไปนะครับก็คือวิธีการก็คือเป็นการตั้งค่าปฏิสัมพันธ์กับวัตถุไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับการสร้างปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนะครับโดยปกติแล้วนะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับก็จะพิจารณาเห็นถึงสิ่งแวดล้อมที่มีลักษณะที่เป็นป่านะครับซึ่งเวลาที่เราทำการเดินลงไปนะครับหรือว่ามีการเคลื่อนที่ไปนะครับโดยปกติแล้วจะไม่มีเรื่องของการแหวกของหญ้าหรืออะไรพวกนี้นะครับก็คือจะเป็นลักษณะของการเดินผ่านเข้าไปโดยที่มันไม่มีคอริดอร์แต่อย่างใดนะครับก็คือสามารถที่จะเดินทะลุได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าในส่วนของการออกแบบ VR บางชนิดนะครับบางประเภทก็ต้องสามารถที่จะติดนะครับไม่สามารถเดินผ่านไปได้เพื่อที่จะควบคุมหรือว่าคอนโทรลในเรื่องของการเคลื่อนที่ของ User นะครับไม่ให้ User เดินออกนอกเส้นทางนั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะสร้างเป็นลักษณะของการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนะครับโดยการกำหนดนะครับให้ทางใดไปได้ทางใดไปไม่ได้นะครับการตั้งค่าปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเช่นลักษณะของทางเลือกต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่านะครับตัวภาพนะครับที่มีตัวอย่างให้บนหน้าจอนี้นะครับก็คือจะเป็นลักษณะของทางเลือกว่าจะวิ่งตรงเข้าอุโมงค์หรือว่าจะเลี้ยวซ้ายนะครับลักษณะของทางเลือกต่างๆที่มีอยู่นะครับก็จะเป็นทางเลือกที่เราสร้างเป็นเงื่อนไขไว้ว่าถ้าหากว่ามีการเลือกนะครับอาจจะเป็นpanel ขึ้นมาแล้วให้จ้องหรือว่าให้วาง pointer ลงไปเพื่อที่จะเลือกว่าให้ทำ condition ไหนนะครับหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างเราจะต้องเลือกได้นะครับในแต่ละroute ของตัวcondition ในการเลือกนะครับก็ต้องมีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าจะยังไม่โหลดขึ้นมาตราบใดก็ตามที่ตัว user ยังไม่ได้เลือกนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าหากว่าโหลดขึ้นมาก่อนจะทำให้ตัว memory แล้วก็ตัว CPU นั้นใช้งานมากขึ้นนะครับก็ทำให้ส่งผลถึงเรื่องของทั้ง frame rate ทั้งเรื่องของความร้อนต่างๆนะครับ